ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดมิก้านะครับวันนี้เราจะเอารถแมคโครเล็กนะครับมาขุดแผ่นปูนนะครับตอนนี้กำลังจะเอาลงนะครับ